70%ของวัยหนุ่มว่าหลังจากเรียนจบแล้วนะเขาสิไปเริ่มอยู่จุดใดถ้าหากเขาอยากเป็นนักธุรกิจหรืออยากเป็นผู้ประกอบการจบมาเลยอยากไปเห็นธุรกิจอยากรวยเลยนะ น้องมูใจแค่อยากเป็นเพื่อนน้องมูก่อนเทียนหัวเปิดแหละมันใจละว่าคอยสิไปเห็นธุรกิจคักแหละบ่มีเงินสั้นหนึ่งกามีหลายคำแนะนำมาจากอันที่หนึ่งสามารถเอาไอเดียตัวเองไปขายให้แก่ผู้ที่มีทุนคอยได้ยินข่าวว่าเจ้าไปห่วมกองประชุมงานเซวนาในมุมมองของเวทีตัวนั้นเพิ่นแสดงทัศนคติในใดเนี่ยธนาคารธุรกิจพวกเขาจะประกอบส่วนในในต่อหน้าสรุปก็คืออนาคตของเธอนี่อยู่ลาวสีใหญ่หลายพาทอล์กรายการที่เล่าแบบโปร่งไปโปร่งมาคอยอ่านบทวิจัยขององค์การสหประชาชาติที่ศูนย์กลางสาวหนุ่มเฮ็ดร่วมกัน 70% ของวัยหนุ่มว่าหลังจากเรียนจบแล้วนะอยากเป็น self employed กับ entrepreneur หรือบอกยังไงว่าอยากเป็นนายตัวเองกับอยากเป็นเริ่มเป็นผู้ประกอบการเขาสิไปเริ่มอยู่จุดใดถ้าหากเขาอยากเป็นนักธุรกิจหรืออยากเป็นผู้ประกอบการเขาหมายก็คืออาจารย์เขาอย่างไรอยากเป็นคนรวยหน่อยสิเนาะเขาแม่นเขาอยากเป็นคนรวยเลยจบมาแล้วอยากรวยเลยจบมาเลยอยากไปเห็นธุรกิจอยากรวยเลยนะน้องมูบ่อยากไปทุกไปยากอยากรวยรถคำถามนี่ข้าพเจ้าก็ตอบยากไปคันตอบได้นี่ข้าพเจ้าก็สิรวยที่โดนที่บอกอาจารย์ว่าจะรวยเลยเจ๊ว่าเพราะว่านิยามบอกคำว่าการทั้งมีหรือคำว่ารวยนี่มันแตกต่างกันระหว่างคนเอาข้าพเจ้าว่าบางคนรวยแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้เงินบางคนรวยแต่ไม่มีเวลาบางคนรวยแต่ไม่มีความสุขแต่มีแต่คนนำหนีนำสินดีตลอดอยู่แล้วบางคนรวยแต่ไม่มีคนนำถืออาจารย์จะเป็นคนประเภทคนไหนค่อยวะอยากใช้ชีวิตได้ปกติโมยให้มันนำหนีนำสินหรือว่าคันมีหนีก็ใส่หนีขึ้นได้มีชีวิตที่สนุกสุขสบายโมมีขออย่างทางด้านการเงินโมกินยังก็ได้กินน้ำโมฉะนั้นข้าพเจ้าตลอดชีวิตที่ใช้มาเลยรู้สึกว่าเส้นทางไหนก็บ่มีเส้นทางง่ายหลายคนว่าการที่เฮ็ดอะไรนึงได้เงินได้ค้ำโลดข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเลยเฮ็ดอาชีพอีกอย่างกันเฮ็ดปุ๊บมาได้เงินปั๊บโลดข้าพเจ้าว่าแต่ละอันกว่าสิเข้าใจกว่าสิฮู้จักมันนี่ใช้เวลามันป่ากว่าสิศึกษากว่าสิเข้าใจกว่าสิลองถูกลองผิดกว่าสิเทคหมู่ต้มคนอื่นด่าเฮากว่าสิหาเอาดูถูกเขาก็ถึกหนึ่งหนองก็สิมาเฮ็ดเวียกนึงได้เนาะก็สิเฮ็ดอีกหลายเวียกก็ต้องผ่านประสบการณ์เป็นไซเคิลคือข้าพเจ้าว่าแหละหมายความว่าที่เจ้าอยากบอกยูแหละอยากรวยทางรัฐมีคนมาบอกว่าเฮ็ดธุรกิจนี่มันสิรวยแบบนั้นแบบนี้นะอันนี้มันเป็นไปบ่ได้แต่ว่าข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นมันอาจจะมีแต่ข้าพเจ้ายังบ่เคยพ่อแล้วก็มาฮอตมื้อนี้นี่ข้าพเจ้าเองก็ยังเรียนแบบบ่หยุดยั้งแต่ว่าถามมามื้อนี้หลายคนบอกว่ามาแล้วปุ๊บอยากเป็นเจ้าของธุรกิจทั่วข้าพเจ้าว่าก็ดีแท้คันถามมีทุนลองรถแต่สิเฝ้าลองทุ่มมดหน้าตัดเนาะสมมุติว่ามีทุนอยู่ล้านนึงลองครึ่งนึงซะคันว่าพลาดอย่างมันยังมีอีกครึ่งนึงพอไปต่อได้ลองอธิบายให้แจ้งดูเอาสิสมมุติว่าวัยหนุ่มคนนึงหรือว่าลูกเจ้าอีพอเฮาอยากเฮ็ดธุรกิจอยากรวยเจ้าสิบอกลูกเจ้าเริ่มจากแนวใดอาจจะว่าลองก่อนเนาะอันนี้เรื่องใจแค่อยากเป็นเพื่อนน้องมูก่อนคำว่าประสบการณ์ไม่ได้แปลว่าจะลองธุรกิจแต่จะล้มเลยเรื่องประสบการณ์มาจากเป็นพนักงานก็มีเขาเฮียนก็เลยว่าเจ้าของธุรกิจบริษัทอื่นเขาคิดอย่างแล้วสองมาเจ้าไปเสิร์ฟบอกเฮ็ดเวียกบัญชีเจ้าเฮ็ดการเงินเจ้าเฮ็ดเซลล์มันเจ้าไปเฮียนแต่บางคนอยากเป็นนักธุรกิจไปเป็นลูกน้องมูเฮ็ดได้ไม่ใช่เป็นนักธุรกิจจังเทื่อเพราะว่าการเป็นลูกน้องมูนี่เจ้าเฮียนหลายอย่างเจ้าเฮียนว่าเจ้าชิเบ้าจะได้ให้นายฟังเจ้าโบต่างอย่างเจ้าไปลงมือลูกค้าเจ้าชิเบ้าจะได้ให้ลูกค้าฟังเจ้าอาจารย์อันเดียวกันนายก็คือลูกค้าคนหนึ่งเจ้าชิเบ้าอย่างไรวะมีเทคนิคก็เบ้าอย่างไรอันที่สองเจ้าใช้เงินเกินบัดเจ็ตบ่โมคูทีมเวิร์กเจ้าเขาเจ้าได้บ่มันหลายอย่างแฟกเตอร์มันหลายอย่างหมายความว่านอกจากวิธีเว้าวิธีร่วมน้ำหัวหน้าแล้วเจ้าจะได้ไปเห็นว่าธุรกิจที่บอลเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่หั่นน่ะมันมีจุดดีจุดได้เปรียบแบบใดและเจ้าก็เอามาแย่งใส่ตัวเจ้าเองแม่นเขาเห็นอย่างเดียวเห็นจากก็จะบริษัทที่มีจุดอ่อนอย่างเขาไปร้องของเขาเองอย่าลืมว่าสิ่งที่เขาขาดทุนด้วยเงินตัวเขาเองได้เขาไปร้องอยู่บริษัทอื่นเวอร์สุดก็คือว่าเขาได้ลองเฮียนพอผิดพลาดแต่ละบริษัทมีอย่างและอันดีของบริษัทนั้นมีอย่างเขามาเฮียนตัวเขาแต่สำคัญที่คือน้ำตัวเขาเองว่าซีเฮียนมันได้ขนาดไหนนั่นแปลว่าเวลาเขาไปเป็นลูกน้องโมหนะเขาเห็นธุรกิจจริงอยู่แล้วแม่นครับเขาเห็นธุรกิจจริงอยู่แล้วแล้วเขาก็ได้ไปเบิ่งเขาแม่นบ่แม่นนะจ๊ะไปน้ำหัวหน้าเพิ่นล่มแบบนี้เพิ่นบอกแบบนี้กลยุทธ์แบบนี้อันนี้เพิ่นสำเร็จและในบางธุรกิจเขาก็ล่มแม่นนะจ๊ะและเจ้าก็ได้เห็นว่าเขาล่มย้อนหยังล่มย้อนหยังรายละเอียดที่มันพลาดคือย้อนหยังหรือการเฮ็ดเวียกเป็นทีมเวิร์กหรือว่ายังขาดคอมพิวเตอร์บ่ขาดเทคโนโลยีบ่หลายอย่างปัญหาถ้าอยากลองได้บ่มีแต่ว่าจะลองมดหน้าตัดครับพระเจ้าจะเทมดหน้าตักจะเทมดหน้าตัดแต่ว่าดีที่สุดเจ้าแนะนำว่าควรไปเป็นลูกน้องโมก่อนแม่นนะ
ถ้าเป็นไปได้ เป็นโดนบันได แล้วแต่จนเข้าใจจนอินมัน จนจะหูซึกว่า จนเข้าใจอินมัน จนจะรู้สึกว่าข่อยอิ่มตัวแล้ว เขาอินตัวแล้ว ข่อยหู้แล้ว หรือจะไปลองอีกบริษัทที่ 2 ก็ได้ ไปเฮ็ด สมมติว่าครั้งที่ 1 เป็นร่องนำบริษัทลงทุนครั้งที่ 2 เป็นร่องนำบริษัทออนไลน์ครั้งที่ 3 เป็นร่องนำบริษัทกสิกรรม มันบ่ต่างอย่างครับพระเจ้าว่าให้อาจารย์ไปลอยน้ำถ้าอาจารย์ลอยน้ำบ่เป็นนี่เบิ่งหมู่คือลอยง่ายแต่เขาโดดลงไปเองบ่ได้ง่ายลอยน้ำเป็นจมพุ่ม นั่น อะไร นั่นเดี๋ยวว่าแนมเขาเห็นเบิ่งเขาเห็นธุรกิจ เออ คือว่าได้เงินดีเถอะว่า เนี่ยคือเขาลอยน้ำนะลอยน้ำ เออ ของง่ายแท้ครับโดด เออ ปุ้มไปจมน้ำตายอันเดียวกันคันโบท่านกับเขาลอยอยู่หนองก่อนน้อยๆหามตื่นหันลองเบิ่งก่อนบ่ได้ก็กลับมา วันนี้ ครับพระเจ้า ไปเฮียนหัวแล้วนำบริษัทเฮียนหัวเปิดแหละพร้อมแล้วมันใจแล้วว่าข่อยสิไปเฮ็ดธุรกิจคักแหละเงินตอนไปเฮ็ดเบียนน้ำเขาหั่นน่ะมันสะสมบ่พอบ่มีเงิน สันนี่ไหนคือครับสิ่งท้าทายอาจารย์ เจ้าเฮ็ดได้สิมีทุนเพียงพอขอพ่อขอแม่อันดับที่หนึ่งอันนี้วัยรุ่นกันมักขอตลอดแฟชั่นกันเลย แต่ผมบ่มีเงินใครได้บ่นี่นะ อันที่สองมายืมมู่ยืมคู่หลายธุรกิจก็เอามู่คู่แหละจับตัวกัน อ่าฮะ ลงทุนเปิดห้านซาขายมุกเปิดห้านกาแฟเปิดนั่นเปิดนี่เปิด ผู้หา บริษัท ผู้ ขน ซิป ส่ง มาลงใส่กัน อาชีพก็วิธีหนึ่งแล้ววิธีหนึ่งยังบ่พอก็ไปหาธนาคารมาดิตรงธนาคารเนี่ยเป็นจุดดีบ่อนว่าอย่างก่อนจะไปยืมเงินธนาคารแล้วนี่เจ้าต้องมีวุฒิพอสมควร วุฒิแม่นอีหยังแหน่บอกให้ วุ ฟังดู ฒิพอธนาคารจะมองเจ้าว่าจะมีหลักทรัพย์บ่ธุรกิจเจ้ามีกำไรบ่จากปีทุนคืนมันซับมาแล้วไอ้พวก ROI อะไร IRR เนี่ยซับมันมาแล้วบัดนี้ PV present value เนี่ยโอ้ยมาเลยบัดนี้ซับของธนาคารจะมาบัดนี้มันสอนให้เจ้าต้องรู้ซับธนาคารรู้ accounting รู้ asset รู้ balance sheet โอ้มันต้องเริ่มเป็น ตัวปัญหาที่ไปหนุ่มเจนเป็นทรัพย์สินนี่นะเพราะว่าธนาคารตัวแข่งต่อการทรัพย์สินเขาบ่มีทรัพย์สินนี่เอาสิไปเอาดินแม่ไปค้ำประกันแม่ไปบ่เชื่อนี่นะค่อยว่าดีบ่มีบ่ธนาคารที่ให้ไว้หนุ่มเฮ็ดธุรกิจโดยบ่ให้บ่อาศัยท ห รั ลา พ ย ย์สิน ธนาคารจะบอกกล้าเพราะว่าธนาคารธุรกิจนี้ต้องการความมั่นคง ต้องการความแน่นอนพอการให้ธุรกิจปล่อยเงินไปเมื่อไหร่ก็ได้คืนก็จะย่านสุดธุรกิจใหม่ที่บ่มีประวัติที่ธุรกิจเริ่มใหม่โอกาสล่มเหลวมันสูงหลายบอกว่าหนึ่งเจ้าขาดที่ปรึกษาหนึ่งเจ้าผู้ใดสิเป็นแมเนเจอร์เป็นไผโอ้รายละเอียดหลายอย่าง ท่านจะบอกท่านนั้นผู้อยากเริ่มเฮ็ดธุรกิจใหม่เฮ็ดได้ไม่ใช่เริ่มเขาจะเชื่อชนะ สั้นหนึ่งกา มีหลายคำแนะนำอาจารย์ อันที่หนึ่งสามารถเอาไอเดียตัวเองไปขายให้แก่ผู้ที่มีทุนคืออาจารย์เห็นรายการ Yes เลยเกิดขึ้นเป็นว่าอาจารย์ อ่าฮะ ที่ว่าให้เด็กรุ่นน้องมาพรีเซนต์ไอเดียว่าอ้าวจะมีไอเดียอย่างหนึ่งสองสามสี่อยู่ไทยเอิญสากแท่งอยู่ตามเพจกับสากแท่งด้วยกันหรือว่ารายการอื่นเดี๋ยวก็จะมีไอเดียคอยผมมีทุนไปหาอินเวสเตอร์ผู้ใดสนใจเด้แต่ตอนนั้นทุนเจ้าเป็นอย่างเป็นตัวเอง ตัวเองเป็นทื่นก่อน แมนก่อนว่าเจ้ามีความสามารถให้นักลงทุนเสื้อเจ้าได้จากเปอร์เซ็นต์และเจ้าพูดไปเลยอันนั้นแหละที่เห็นผลว่าเป็นยังเจ้าต้องเป็นลูกน้องหมูก่อนเพราะเจ้าจะได้หัวนายคนอื่นขึ้นยังไง แสดงว่าเวลาเจ้าไปเสนอไอเดียหั่นนะคันเขาสิลงทุนนำแม่นลงทุนหย่อนโต นอนตัวเจ้าเอง เจ้าเฮ็ดให้ผู้ลงทุนในเสื้อเจ้าได้จากเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ และเจ้าเคยมีสถิติในการพูดมาก่อนบอกว่าสิ่งที่เจ้าเฮ็ดนี่ถึงว่าเจ้าขายปริมาณหน่อยแต่เจ้าขายมือเดียวมันมีนะสิ้นปิ้งไข่ปิ้งสิ้นควายสิ้นแห้งเนี่ยแล้วแต่เจ้าขายมันหมดภายในบุญท่าหลวงอันนั้นมันหนึ่งสิ่งที่เจ้าพิสูจน์ได้ว่าข่อยผมไม่ถึงได้ขายมันหมดดิอันข่อยไม่ถึงข่อยก็สิต่อยอดซะที แสดงว่ามันสิลามมาหาตัวว่าต้องได้ลองก่อน นั่นแปลว่าก่อนเจ้าจะไปร่วมกับนักลงทุน ควรลองก่อน เจ้าต้องลองก่อนเจ้าหน่อยนักลงทุนถามคืนว่า ตอบบ่ได้ อันคอยกับว่าท่านได้ลองคอยฟันเมื่อคืนนี่ แม่นอาจารย์ได้สินค้าหนึ่งมาไปถามหมู่ถามผู้เจ้ามากกว่าสินค้านี้ อืม คันค่อยขายราคาจะซื้อบ่ อืม เขาจะทุกคนตอบว่าโอ้คักซื้อหมดโอ้มันมีโอกาสอะมีโอกาสแล้วเขาไปลองไปเข้างาน exhibition มื้อใดมื้อหนึงเนาะไปเข้าบูธลองเบิ่งอยู่ไอเทค ไปลองเปิดบูธลองเบิ่ง บูธเบิ่งหมดทุกคนเริ่มสนใจอ่า เพราะมันใจจะมาละบาทเลย อือฮึ ฉะนั้นหลายคนที่เริ่มธุรกิจใหม่ความฝันกับความเป็นจริงมันต่างกัน อืม ความฝันไผก็ฝันได้แต่ฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี อืม แต่ความเป็นจริงรายคือรายละเอียดและความเป็นใจใส่สิมา อืมอืม ฉะนั้นมีสองอันฉะนั้นมาเมื่อนี้ครับพระเจ้าว่าสิ่งหนึ่งที่ประเทศลาวเนี่ยควรจะมีกองทุนหนึ่งขึ้นมาภาษาอังกฤษเรียกว่า private equity private equity อันที่สองกองทุน venture capital private equity นี่คำใช้ซับภาษาลาวมันกองทุนสำหรับผู้ที่มีธุรกิจเริ่มต้นแล้วบ่แม่นหา มีรายรับแล้ว มีรายรับ มีตลาดแล้ว มีตลาดแล้ว มีระบบแล้วหรือบ่ทันมี มีระบบแล้วอาจจะบ่สมบูรณ์แต่มามีแล้วมี โอเค บัญชีแล้ว อ่าฮะ แต่ว่าค่อยไปยืมเงินธนาคารต่อไปทรัพย์สมบัติค่อยเมิด อืม ทรัพย์สินค่อยเมิดแล้ว โอ้คอยเอาดินคอยหันไปจำแล้ว แต่ว่าค่อยมีโอกาสที่มันจะไปต่อ private equity หมายความว่าเริ่มธุรกิจมา 3 ปี 4 ปีรายรับปกติ แม่นอาจารย์ แล้วอยากขยายธุรกิจ แม่น อยากได้ทุนเพิ่ม ถูกต้องอาจารย์ แต่ว่าดินเอาไปจำเบิ้ลแล้ว มันบ่มีทางไปหมายว่านี่กับทุน
เจ้านี่มันถึงเพดานสูงสุดอะ มันจับแล้ว ธนาคารบ่ปล่อยแล้ว ธนาคารบ่ปล่อยแล้ว แต่ว่าเจ้าเห็นโอกาสที่จะขยายเจ้ารอบ่ได้เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาจะมีกิจกรรมท่องเที่ยวค่อยท่าบ่ได้ท่าจะค่อยได้กำไรเข้ามา อย่างไร โอ เถิด กาสเสียหายไปก็เลยว่าเจ้าต้องเอาไอเดียนี้ไปพรีเซนต์ให้ผู้ใดที่สนใจคือว่าสิ่งที่เจ้าเว้านี่มันคือความจริงและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เขาเอิ้นว่า private equity แม่นถูกต้อง ข่อยคือบ่เคยได้ยินคำนี้อันนี้บอกความจริง private equity ถือว่ามีในโลกนี่หลาย 4-50 ปีอะไรกัน แม่นไผกับไผมาร่วมกัน private equity private เนี่ย หมายความว่าเป็นกองทุนอันหนึงหมายความว่าจะเป็นนักธุรกิจนำกันก็ได้ใช่เป็นบุคคลก็ได้เป็นนักธุรกิจก็ได้หรือเป็นธนาคารก็ได้หรือรัฐบาลก็ได้เอาเงินเข้าไปในกองทุนนี้แล้วกองทุนนี่สิเป็นเลือกแล้วก็จะจัดสรรมาว่าผู้ใดสิบริหารกองทุนผู้บริหารกองทุนต้องเป็นมืออาชีพไปฮู้เรื่องบัญชีฮู้เรื่องการเงินฮู้เรื่อง operation ฮู้เรื่อง marketing เป็นทีมหนึงขึ้นมาเฉพาะเพื่อไปคัดเลือกว่าบริษัทอาจารย์นี่เข้าไครทีเรียอยู่ในกลุ่มนี้บ่จึงค่อยเอาเงินไปลงทุนอาจารย์ สมมุติว่าเฮาร่วมกันว่าปีหนึงเฮาต้องการ20เตอร์กีบ ถูกต้อง มาลงทุน แม่น เพื่อไปสรรหาธุรกิจที่3-4 ปีมันหลินได้ดีแล้ว แม่น เนาะแล้วก็สมมุติว่ามีนักลงทุนมาร่วมกันอยู่5คน อืม ประมาณผู้ละ4ตื่นเอา4ตื่นมาถิ่มเป้ไว้นี่ รวมทั้งเงินบริหารจัดการเงินดำคำเดือนพนักงานอยู่หันเบิดพร้อม แม่น และเงินไปลงทุนพร้อม แม่นถูกต้องแล้วให้กองทุนนี่เป็นคนไปลงเองกับภาคธุรกิจ โดยก็จะให้ซีวิชั่นก่อนมากองทุนนี่เขาอยากเน้นด้านอย่างเขาอยากเน้นส่งเสริมสินค้ากสิกรรม หรือว่ากสิกรรมแบบใดมันก็เบ็ดไปหาธุรกิจตามเป้าหมายครับ แสดงว่าจุดประสงค์ของกองทุนก็ต้องแจ้งคือกัน แม่นต้องแจ้งว่าคอยอยากซอยเรื่องการศึกษาสาวนุ่มมันก็เบ็ดแต่เรื่องการศึกษาธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอย่างเดียวที่บอกไปนอกเกาะ priority หรือบูริมาชิตต้องชัดเจนขั้นว่ากสิกรรมกับมันกสิกรรม แม่น การศึกษาก็เป็นการศึกษาอสังหาก็เป็นอสัง ประเด็น หา เรื่องสตาร์ทอัพมันบ่แม่น private equity เพราะว่าสตาร์ทอัพนี่มันเอิ้นว่า VC มัน venture capital หมายความว่าเป็นธุรกิจใหม่หนุ่มที่บ่ได้บ่เคยมีประสบการณ์หรือบ่ทันมีประวัติของเรคคอร์ดทางด้านบัญชียังบ่ถึงแบบเป็น establish ระบบก็บ่มีหรือว่าผู้เกี่ยวเฮ็ดเองคนเดียว คนเดียวยังบ่ทันแน่นอนเข้าระเบียบของบริษัท อือฮึ อันนี้มันดีมันว่าอย่าง VC venture capital เนาะหมายว่าเขาส เอา ตาร์ทอัพ VC หรือว่า โอเค พวกสตาร์ทอัพเนี่ยส่วนใหญ่มันมีไอเดียแบบแปลกๆปีนึงมันจะมีแบบกลุ่มคนลงนี่แบบสมองแบบหัวกะทิออกมาว่าโอ้คอยสนใจอยู่ซื้อนอนรับฝันมาแล้วคอยไปเห็นโอ้ไอเดียนี่ดี เดี๋ยวข่อยมีเนี่ยมาแสกจากวันหนึงข่อยจัดงานโต Yes ข่อยเมื่อกี้นี่นะมีวัยหนุ่ม2คนเขามาเสนอสิสั่งต่ำแอป สมมุติรถเพกลางทางหรือว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นขนาด ไอคอนเซ็นเตอร์มาแชทหา และแชทเขาแอปตัวนี้ แล้วมีคนมาหาอันนั้นเป็นตัวที่หนึ่งที่ว่าดีแหละอาจารย์ฉะนั้นเห็นว่าพวกกันสตาร์ทอัพเนี่ยก็จะมีไอเดียดีๆแต่ว่ามันเป็นวิชั่นเนาะวิชั่นนี่สิเป็นโค้งจริงเลยจังไหนมันต้องมีแอคชั่นแพลนเพราะว่าเขาจะเห็นเรื่องของด้านบวกเขาจะลืมไม่ได้เห็นด้านลบก่อนนี่คู่แข่งจะมาจะสู้จังไหนกรณีเจ้าขายได้พนักงานหลักเงินเจ้าเบื้องหลังเห็นจังไหนเห็นไปปุ๊บผู้นี้บริการดีผู้นี้มาตรฐานบริการบ่คือกันฉะนั้นมันต้องมีกองทุนหนึ่งขึ้นมากองทุนนี้จะมาช่วยเจ้าในการโอเคเซตระบบ operation เจ้าจะเป็น standard ระบบบัญชีเจ้าตัวนี้เขาเอิ้น venture capital venture capital แสดงว่าเริ่มตั้งแต่ seed fund แมนซีดเล่าระดมทุนแบบซีดเล่าหมายความว่าจากกองทุนก็สิไปมองว่าโอเคมี potential มีโอกาสเพราะว่านักลงทุนนี่ก็สิมองโอ้มีไอเดียดีครับ คอยถามอยู่ด้วยเป็นยังนักลงทุนคือเหลือกตัวนี้เขาคือบนเหลือกเอาทุนเขาไปเห็นธุรกิจเอง บางเทื่อผู้มีไอเดียบ่มีทุนผู้มีทุนบ่มีไอเดียอาจารย์ค่อยก็เป็นคนหนึงที่มีเงินแต่บ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยัง ก็ฝากธนาคารกินดอกเบี้ยอะไรก็แล้วด้วย บางเทื่อมาคำนวณมาบางเทื่อได้จากธนาคารมันบ่ได้หลายซ้ำไปลงทุนแนวใหม่เมื่อก่อนบิตคอยตัวอย่างซะก่อนโดนัลด์ทรัมป์ที่เลือกตั้งประธานาธิบดีก็นี่$4-50,000พอที่เลือกตั้งแล้วปุ๊บเกือบแสนนะ$8-90,000เกือบ$100,000แล้วมื้อนี้อันนี้คือตัวอย่างสักท้ายเดือนเดียวมันขึ้น 200% จ้ะก็จะก็มองโอ้เช่นเดียวกับพวกสตาร์ทอัพมันสามารถเติบโตได้ใหญ่หลายแต่ว่าก่อนโอกาสล่มก็สูงนั่นแหละแล้วนักลงทุนสิเสี่ยง โอกาสล่มหมายความว่าในพวกของพวกสตาร์ทอัพเนี่ยโอกาสอยู่รอดนี่คือ 10% จ้ะแล้วใน 10% นั้นมีบ่ฮอด 1% สิเป็นยูนิคอร์นเป็นหยังบริษัทยูนิคอร์นในลาวยังบ่เกิดเนาะแต่ทั่วโลกเลยมีเนาะยูนิคอร์นเป็นบริษัทที่มีรายรับหลายกว่า$1,000,000,000 $1 ตrillionจ้ะหมายความว่าเจ้าเริ่มจากสตาร์ทอัพจากศูนย์ระยะเวลา10 ปีจะเป็นยูนิคอร์นได้ในโลกนี่มีประเทศได้ในเหตุใด หลายที่อเมริกาหลายจ้ะคืออย่าลืมว่า Facebook กับเป็นหนึ่งในหันเลยที่มาจากสตาร์ทอัพเลยแม่ได้ยูนิคอร์นแล้วก็ Airbnb ต่างๆพวกจองอพาร์ตเมนต์จองเซาต่างๆไอ้พวกอันนี้เอิ้นว่ายูนิคอร์นมันแล้วมันมีปากกาลายบริษัทที่มันเป็นยูนิคอร์นคือว่าไอเดียเจ้าดี
พอไอเดียดีปุ๊บมันเขาภาษาอังกฤษเนาะ accelerator เนาะพวกนักลงทุนนี่เสียมาเบิ่งมาลมเจ้าว่าเจ้าต้องขาด marketing เนาะเจ้าต้องขาดระบบเทคโนโลยีเนาะเจ้าขาดบัญชีปุ๊บเป็นอย่างคอยเอาทีมนี้มาสวยเจ้าคิดคำฝันเจ้าคอยได้เจ้าให้เจ้าเป็นจริง accelerator accelerator โอ้ได้คำศัพท์ใหม่แล้ว เป็นผู้เล็งเจ้าให้เจ้าไปฮอดจุดหมาย แสดงมาในกองทุนบ่ว่าจะเป็น PE private equity กับ venture capital นี่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่หูเรื่องบริหารการเงิน และกลยุทธ์ทางด้านการตลาดนำสร้างระบบ เรา นำ ครบวงเป็นอีโคซิสเต็มเนาะอันหนึ่งหมายความว่าการเฮ็ดเวียกบริษัทนี่มันดีมันว่าไปหาธนาคารบ่ได้คันธนาคารนี่สนใจว่าเจ้าเฮ็ดธุรกิจอย่างเมื่อใดส่งให้คืนแล้วก็เอาเงินให้เจ้าเนาะกำไรกระจายดอกเบี้ยต้นทุนคันขาดทุนก็ยึดทรัพย์สมบัติเจ้าแต่ว่าพวก venture capital มันก็จะมาเสี่ยงนำเจ้าแต่ว่าสำคัญในการเสี่ยงครั้งนี้คอยต้องการหุ้นได้แลกมาด้วยหุ้นสมมติแต่ว่าธนาคารไม่ได้ขอหุ้นอาจารย์เนาะ คืนเงินแล้วก็แล้วไปเลย ดอกเบี้ยแต่ว่าอันนี้จะต้องแลกมาด้วยหุ้นควรเป็น ownership จะต้องหายไปสมมติคอยเข้ามาเขาจะถือหุ้น 40% 50% 60% เจ้ายอมได้บ่สิ่งที่เจ้าเสียแต่ว่าบริษัทจะใหญ่ขึ้นแล้วในปีนี้เองนะว่าอาจารย์ฟังเขาตั้งใจอยากให้กองทุนนี้เกิดนะบ่แม่นแค่เขามาล้มกันเดี๋ยวนี้เขาศึกษาไปข้อระดับหนึ่งก็ได้ร่วมกับธนาคารกลางแล้วก็ศึกษาเนาะโดยเพิ่นมอบให้อันคณะหมายความว่าคณะนี้ก็คนขั้วเรื่องการสร้างกองทุนนี้ขึ้นมา เป็นไปได้ว่าพืชสภาอยู่บ้านเฮา ข้าพเจ้าว่ามีโอกาสใหญ่หลายเพราะว่าอันที่หนึ่งมันมีหลายธุรกิจได้มั่นคงพอสมควรแล้วแต่ขาดทุนเนาะคือบางเรื่องพวกฟาร์มไก่ฟาร์มหมูต่างๆมีรายรับเป็นประจำแล้ว แต่ว่าขาดการขยายตัว ขอโชว์ให้ฟังข่อยฝึกอบรมเพราะว่าผู้นำน่ะมีเจ้าของฟาร์มนกกระทาแห่งหนึ่งมาหาข่อย แม่นบ่อาจารย์ เราขายนกกระทามื้อหนึง 3,000 โตวแล้วได้เงินเข้าปกติแล้วบ่ปัญหาหยังฮู้บ่และยามนี้น่ะนกกระทาเต็ม 3,000 แต่ว่าขายได้แต่ 2,000 บ่มีบอลขายป่ะ อีก1,000ข่อยบ่ฮู้เฮ็ดการตลาดจักข่อยเสียจังได๋ล่ะวะ นั่นแหละอาจารย์ เลย2มาแล้ววะข่อยฮู้สึกว่าข่อยขายนกกระทาได้แต่ข่อยคือบ่มีเงินแล้ววะ มันต้องมีทีมบัญชีทีมการ นั่น ทีมอย่าง แล้วข่อยก็ถามแล้วว่าเจ้ามีระบบบัญชีจังไดมีการบันทึกรายรับรายจ่ายบ่ พ่อแม่ผัวเมีย สองผัวเมียใส่กันเลยแล้ววะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศแล้ววะ ฉะนั้นแล้วมีหลายกิจการของบ้านของเมืองลาวเนี่ยสามารถให้เป็นแฟรนไชส์ได้เพราะมันแฟรนไชส์ปุ๊บมันต้องการทุนอาจารย์ต้องการ process คือข้าพเจ้ายกตัวอย่างป้าติ๋มหลวงขบางเลยคันมื้อนึงเราตกลงให้แฟรนไชส์เลยป้าบ่แม่นแต่ตลาดลาวตลาดไทยตลาดอีสานก็เทคน้องเพิ่น คือบอกรายการโทรทัศน์2ไทย ยังว่าแต่ว่าสำคัญถ้าเพิ่นเปิดใจให้เป็นแบรนด์นี้หลายคือ Capital Fund นี่หลายคนลงทุนเราแน่นอนที่ปัจจุบันนี้เขาอยากให้กองทุนเริ่มต้นเป็นกองทุนเรื่องการท่องเที่ยวก่อนเพราะเขาเห็นดีมานด์ของตลาดท่องเที่ยวนี่ปีนี้เพิ่มขึ้นหลายปีหน้าก็สิเพิ่มปีต่อไปก็สิเพิ่มโดยเฉพาะเป็นทางรถไฟนี่ที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวฝรั่งข้าพเจ้ามีโอกาสไปสัมผัสอยู่ไอ้โฮสเทลอยู่บ้านพักอยู่โรงแรมถามฝรั่งเจ้าเดินทางคือไดบางคนก็ขี่ยนต์มาเวียงจันทน์อยู่2คืน3คืนไปบางเวียง2-3คืนหลวงบาง4 5คืนมันเป็นรูทจังซี่ หมายกูมาตามมุมมองที่จะเบิ่งนี่นะธุรกิจการท่องเที่ยวปัจจุบัน สิใหญ่ มันเหมาะกับ PE private ทั้งสอง equity อะไรอย่าง สตาร์ทอัพก็ได้ ทั้งสองอะไรสตาร์ทอัพต่อไปเป็นเรื่องทั้งออฟไลน์และออนไลน์ออฟไลน์ก็คือต่อไปจะเป็นเฮ็ดฮอตแอร์บอลลูนบ่เฮ็ดควายทันสมัยอาจารย์พูดว่าควายทันสมัยมั้ย ควายทันสมัย งงว่าควายทันสมัย เป็นยัง ควายอาจารย์ไปฆ่าอาจารย์ได้ 2-3 ล้านกีบ อ่า แต่เอาควายมาหาเงินได้มื้อนึง$200 ให้มันแกหล่อผ้าแขกเดียว ขี้เกวียนคนหนึง$3 $10ฝรั่งจ่ายละ ซึ่งอันนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้ขนาด แมนแล้วภาคเหนือก็กินควายที่จะเอาควายไปฆ่าไปสิ้นควายเอามาขี้เกวียนแต่งเครื่องงามๆเราเรื่องราวเราโอ้โหหาเงินได้มหาศาลอาจารย์เช่นเดียวกันอันนี้คือตัวอย่างและกิจกรรมเกี่ยวพันกับเรื่องสปาต่างๆแต่ใช่การพื้นเมืองของเราที่มันเกี่ยวพันกับสถานที่ท่องเที่ยวส่งเสริมสามารถอีกอีโคซิสเต็มสิเกิด แสดงว่าเฮาต้องไปเปิด mindset ของพวกธุรกิจพวกนี้อีกได้ว่า เปิดแนวใหม่กิจกรรมแนวใหม่อะ บางคนหันน่ะพฤษภาเขาจะคิดจังซี่คู่มือนี่ข่อยอ้ามฝ้ายแล้วข่อยพออยู่พอกินข่อยโอเคแล้วข่อยบ่จะเป็นต้องขยายเพิ่มเติมมีได้ขวกธุรกิจเราแบบ มันก็โอเคคันถามว่าเจ้ายังไม่แข็งแห้งอยู่นะเจ้าบ่เท่าแต่น้องมองว่ามื้อนี้เจ้าเป็นอย่างไปลูกเจ้าสิสืบต่อบ่คำมันยากหลาย ต้องตื่นเช้าคือพ่อคือแม่มาเฮ็ดคนรุ่นใหม่สิบ่เฮ็ด เอาจริง เพราะคนรุ่นใหม่เขามองว่าเป็น process จะว่าอยากให้มันเกิด ต้องเกิด ทั้ง venture capital กับ PE แยกกันหรือว่าร่วมกัน สามารถแยกเป็น2กองทุนที่บ่คือกัน คิดว่ารัฐบาลจะเป็นผู้ตั้งหรือว่าเอก เขา ช คิ น ดว่าต้องร่วมมือกัน เพราะว่าทั้งรัฐบาลเองก็มีความคิดอยากเฮ็ดเพราะว่ากองทุนนี้ต่อไปบ่แม่นแค่คนลาวมาลงทุนเนาะทั้งโลกจะมาลงทุนเหมือนเจ้าคำถามว่า why Laos เขาต้องมีอย่างแตกต่างจากโลกนี่มันต้องนโยบายอันดีคนโลกนี่เพื่อดึงดูดให้หมู่ลงทุน คันการศึกษาข่อยจะเป็นผ
ผู้ manage เองนะ อาจารย์ในเขาเนาะอาจารย์ต้องเอาเงินมาโฮมนำ บอกว่าคนจะเป็นผู้บริหาร โอเคแล้วถ้าเกิดไปอยู่ในภาคของ management asset management คอยจะเป็น asset management management ซึ่งอันนี้บอกก็ยิงคอยหันอยากส่งเสริมการศึกษาธุรกิจการศึกษาอยากให้มันมีธุรกิจการศึกษาที่แหวกแนว แมนต่อไปการศึกษาคือกันอันนี้กับในต่อไปกองทุนที่ไปเล่าเรื่องของการศึกษาของเรื่องแพลตฟอร์มของการศึกษา แมน ส่วนต่อไปก็กับว่าเฮียนหนังสือต้องได้เงิน ได้ สอนต้องได้เงินเสงต้องได้เงินเล่านิทานต้องได้เงินห้องเพลงต้องได้เงิน ทุกอย่างเป็นแพลตฟอร์มให้นักเรียน participate อาจารย์ participate ถ้าเรียนดีเนาะเรียนดีเขาจะให้คะแนนเป็นพอยต์อาจารย์แล้วต่อไปพอยต์นี่เขาก็จะไปล้มกับ7-11ล้มกับ5นั้นนี่ใครเข้าในโครงการของเขาแล้วเอาพอยต์นี่ไปแลกสินค้ากับเจ้านั่นก็คือเงินอาจารย์ได้ซาไข่มุกฟรีได้น้ำซาฟรีได้อาหารฟรีกล่องหนึงนั่นคือเงินอาจารย์รีวอร์ดให้เจ้าเรียนหนังสือเก่งให้ตั้งใจเรียนอาจารย์ได้สอนเก่งต่อไปก็มีคะแนนอีกหลายเจ้ามี follower หลายเจ้ามีพอยต์หลายคนกดไลค์หลายถึงเป็นเจ้าชนะ คอยมีไอเดียตื่มเฮียนได้เงิน คือเขาหับเบียกเนาะเขามามันบอกมาเห็นนักเรียนเขาเห็นเขาก็ได้เงิน แม่น ที่เขาไปทำจ็อบมาอีกแล้วมันสมมติเขาจะมาเฮียนขาขายบอกเขาส่งไปเขามินิมาร์ทต่างๆ หรือมาฝึกงานอยู่โรงแรมกดซีเจ้า ซับเอิ้นว่าพูดto earn หมายความว่าเสงได้เงินหมายความว่าเจ้าไปเฮ็ดเวียกกันคือการเจ้าเสง อ่าฮะ แต่เจ้าเสงได้ก็คือเจ้าได้โบนัส หรือว่าเขาเอิ้นไว้ก็ working integrate learning หั่นน่ะ เฮียนไปนำแล้วก็บวกการเฮียนหัวไปนำ แมนสร้างต้องสร้างอีโคซิสเต็มนี้เกิดมา แล้วต่อไปนี่บ่แมนแต่นักลงทุนน้ำกัน เพราะว่าในการศึกษาเขาบอก expect ต้องทุกอย่างต้องกำไร มันจะมีดอเนอร์เข้ามา คือตัวอย่างมันมีหลายคอร์สอยู่อเมริกา อยู่ยุโรปนี่ดอเนอร์ Microsoft ดอเนอร์ที่ว่ามักในเรื่องการซอยเหลือเด็กน้อยช่วยเหลือผู้มีโอกาส ก็จะบริจาคเป็นล้านเหรียญให้แก่แพลตฟอร์ม แล้วแพลตฟอร์มนี้มันก็โตด้วยเองโตมันเอง แต่สำคัญกำไรมันอยู่บนใดกำไรมันจากเจ้าสร้างคนมาแล้ว มันมาใส่ในเรียกงานเจ้าอันที่ว่าอุตสาหกรรมมันต้องการหมดอันนั้นสิเป็นbenefitทางอ้อมเพราะบางอันมันมีbenefitทางกงบางอันbenefitทางอ้อม เขาใจขึ้นนั่นในพื้นสภาพ เป็นอย่างอาจารย์นะ จะว่าอย่างนั้นมันมีแถวมันมีพูล แม่แล้วเขากำลังเฮ็ดอีกปีนี้เนี่ยเขากำลังเขาสร้างแพลตฟอร์มไปเลย แพลตฟอร์มอีกอย่าง แพลตฟอร์ม educational platform อ่าฮะ หมายความว่าเรียนได้เงิน สอนได้เงินเซ็งได้เงิน อ่าฮะ ห้องเพลงได้เงินเรานิทานได้เงินเนาะเมื่อทุกอย่างต้องพิจารณากับเงินอาจจะเป็นเงินสดแต่เป็นเงินคะแนนเป็นเงินอีเพื่อไปแลกอันแรกนี้ได้ อ่าฮะ แล้วเด็กน้อยก็จะมีส่วนห่วม อ่าฮะ แล้วก็เป็นการฝึกก็จะไปในตัวฉะนั้นก็คือว่าเป็นสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายความว่าในปีนี้พวกเขาสิเขาแน่นอนเนาะเฮ็ดกองทุนแน่นอนและกองทุนนี่สิเน้นในการท่องเที่ยวก่อนไป2025เขาจะเห็นกิจกรรมใหม่ที่มันเกิดอยู่หลวงพระบางเกิดอยู่บางกะเวียงกิจกรรมใหม่เกิดอีกหลายแขวงแต่เน้นกิจกรรมบ่แม่นเรื่องของโรงแรมและบ้านพักถ่ายไปโรงแรมบ้านพักก็ต้องโรงแรมที่มันมีสตอรี่มีเรื่องราวเราแล้วกองทุนนี่มันต้องเกี่ยวพันกับอีโคซิสเต็มของรัฐบาลอย่างเช่นว่าดูดเอาเม็ดเงินป่าต่างประเทศเข้าในระบบให้ได้ป้องกันทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญ ทัวร์ยังก่อน ทัวร์$0 ไปไปยังทัวร์สุด แปลว่าเข้ามาแล้วบ่จ่ายอย่างเหมือนใจายผ่าน WeChat Pay จ่ายอยู่เมืองจีนเมื่อคือตัวอย่างของเมืองลาวใช้วันเพย์เนาะเมืองจีนก็ใช้ WeChat Pay Alipay มาจ่ายเงินปุ๊บเงินก็อยู่เมืองจีนเมื่อเกือบบ่ตกอยู่แล้วฉะนั้นเราอาจจะสร้างระบบออนไลน์อีโคซิสเต็มนึงขึ้นมาเข้ามาเพื่อติดตามประกันใช้เงินเจ้าหลายปานใดแล้วประเดี๋ยวหันค่ากันเสียอากรจังได๋นํเพื่อผลประโยชน์ของออวินหมายความว่าอย่างประชาชนก็ได้ผลประโยชน์เนาะผู้มาเที่ยวได้ผลประโยชน์รัฐบาลได้ผลประโยชน์แล้วรวมธนาคารกลางก็ได้ดึงดูดเงินตราเข้าระบบอันนี้สิ่งที่เราอยากเห็น แสดงว่าอยากให้มันเกิด venture capital หรือว่า PE สำหรับท่องเที่ยวก่อนในระยะหนึ่ง แม่นอาจารย์ เพราะว่าตามสังเกตลูกค้าลัง แม่น เข้ามาในหลาย แม่น ฉะนั้นธุรกิจท่องเที่ยวก็จำเป็นต้องในสร้างการย่อมหับให้ได้หลาย แปล ขึ้ ว่าน ให้ต้องดูดเงินให้แกให้ได้ให้แกอยู่หลายๆก็2มื้อ อือฮึ ให้ดูดเงินให้ได้กิจกรรมต้องดูดเงินให้ได้ อือฮึ พอดูดเงินได้ปุ๊บเวทแคปิตอลอื่นสิตามมาเรื่องนี้เรียกกสิกรรมบาทนี้เพราะว่ากสิกรรมการไปท่องเที่ยวได้เนาะไปบ่แม่นไปเบิ่งแต่พักแต่ว่าไปเที่ยวสมสวนสวนนี้แล้วก็ไปกินอยู่หั่นแล้วก็พักก็มาสนองให้เมืองใดเมืองหนึงได้ แล้วก็เขาก็ส่งเสริมให้การวิจัยของอาหารนี่การไปอยู่ระดับโลกอีกหมายความว่ากินจังได๋บ่ให้ตุ้ยอาจารย์กินข้าวคือเก่ากินปริมาณซ้ำเก่าแต่มันต้องบ่ตุ้ยเขาต้องวิจัยบัดนี้วิจัยกินซ้ำเก่าหรือกินเบียร์ก็ลามากินเบียร์แต่วิจัยจังได๋กินเบียร์แล้วบ่ให้มันตุ้ยบ่ให้มีไขมันบาดนี้เขาต้องวิจัยต่อบัดนี้มันต้องเกิด innovation เกิดขึ้นแล้วคนยอมจ่ายอาจารย์ถามด้วยว่าเบียร์แก้วนึง 3,000 กิบถ้าเบียร์แบบใหม่รสชาติคล้ายคือเก่าแต่กินแล้วบ่ตุ้ยบ่เป็นไขมันยอมจ่ายอีกเพิ่มอีก 5,000 กิบ จักหาคนเก่งเขาก็ย่อมอยู่แล้วย่อม อันนี้อันเดียวกันเขาต้องกล้าแบบ innovation บ่แม่นว่าคนลาวทุกคนต้องเฮ็ดนาแบบเก่าหมดข้าพเจ้าบ่แม่นคนลาว6ล้านคน7ล้านคนประชากรน้อยฉะนั้นเขาต้องมีนักคิดให้ประเทศนี้และนักคิดนี้มีนักพาปฏิบัติแล้วก็ประชาชน แต่ว่าก่อนมันจะไปเกิดนักคิดได้นะสภาพแวดล้อมหรือว่าอีโคซิสเต็มมันต้องเกิดขึ้นก่อน แม่นอาจารย์ สมมติมันมียุไอเดียขึ้นมา แต่ว่าระบบ นั่นคือฟันในสิ ระบบนิเวศบ่ให้ แม่นอาจารย์ แม่นบอก
เวทีบ่ให้ทื่นบ่ให้ผู้ซัพพอร์เตอร์ก็บ่ให้ แม่นอาจารย์ ไอเดียก็เลยเป็นมันแม่นบ่ แม่นอาจารย์ อ่า ฉะนั้นเป็นที่ไปที่มาว่าอยากให้กองทุนนี้เกิดแล้วก็ทั้งรัฐบาลเองก็อยากสุกยุ่งให้กองทุนนี้เกิด อ่าฮะ แต่ว่าในน้อยในการเกิดนี่เส้นทางมันจะไปในนุ่งยากหลายก็ใส่คนเข้าใจก็ใส่ให้ประชาชนเข้าใจข้าพเจ้าเขาเว้าอะไรตั้งแต่ตอนต้นรายการว่ามันอย่างง่ายในโลกนี้แต่หาเขาเดินมันไปแล้วเขาเกษียณสองวาง บอกกับยิงพฤษภาตัว yes ที่ข่อยบอกเขาเห็นมา 2 ปีนะในกลุ่มของเขาร่วมกันก็ว่าอยากให้มันเป็น venture capital แต่ว่าโบถึงขันว่าไปสเกลใหญ่แต่ฟังจะบอกเองนะเป็นตาตื่นเต้นนะ เขาต้องใหญ่อาจารย์เขาขึ้นน้อยไปได้ เออ เมื่อนี้เขาต้องขึ้นระดับโลกเลยอาจารย์แม้กระทั่งการจอง booking ออนไลน์ต่างๆการเข้าชมต่างๆต้องขึ้นระดับโลกอาจารย์เขาบอกดิสนีย์ขายปี้เข้าชมบอลที่เข้าชมซะก็จะให้ดิสนีย์ครูซมาว่าปกติดิสนีย์มันอยู่ทางบกแต่ก็จะเอาดิสนีย์มาขึ้นเรืออยู่สิงคโปร์ อ่า ก็จะขายก่อนล่วงหน้า1 ปีอาจารย์ โอ้ มื้อนี้บ่ได้ประกาศขายได้วันที่15 เดือน 12สิประกาศขายแต่ขายเพื่อปี 2026เอาไปให้ปี2025ว่าผิดเนาะแล้วก็ต้นปี 2026แต่ก็มั่นใจว่าภายในอาทิตย์หนึงมื้อแรกสิขายหมดเฮือลำบักใหญ่น่ะ4,000ห้องนอนสิขายหมดมันต้องมีอีโคซิสเต็มในการขายช่วยกันเจ้า เธอข่อยเคยไปอินเดียเธอหนึ่ง อ่า อินเดียหันมันมีแขวงหนึ่งข่อยบูจือมันได้เอาวัฒนธรรมของทุกแขวงของอินเดียน่ะมาโฮมอยู่ใน One Stop One Stop อยู่หันน่ะ One Stop ประหยัดเวลา แล้วข่อยจ่าย$14ข่อยได้เห็นทุกวัฒนธรรมทุกชนเผ่าของอินเดีย ประหยัดเวลา ประหยัดเวลา แม่น ข่อยว่าคบยิงอยู่ทันร่วมกันเริ่ม เอาเพื่อนส้นเผามาเอาผามา แต่มันยังบ่ครบเรื่องวัฒนธรรมนะพุทธภาพข่อยว่าเจ้าผู้มีแนวคิดสั่งสรรค์น่ะจะช่วยกันกระตุ้นเพราะว่าถ่ายอาทิตย์นี้ข่อยไปเที่ยวส่วนของอินที่ว่าลาฟอเรสต์น่ะ NT เป็นละ โอ้โหข่อยเป็นนางเบิ่งอยู่ทางขึ้นน่ะทราฟฟิกน่ะพุทธภาพคนยางขึ้นยางลงกรุ๊ปละ20-30กรุ๊ปละ20-30นั่นแปลว่าคนมักไปเที่ยวการท่องเที่ยวแบบกสิกรรมปลูกพืชเพราะว่าได้ยินจะบอกเมื่อกี้นี่ว่าถ้าหากว่ามันมีระบบการ ไว้ ท่ ทั อน งเที่ยว สมัย ควายทันสมัยดำหน้าหรือว่าไปเก็บพักเอาตำบักทัวมาตำกินเองบ่ยังต่างๆขนาด เป็นละฉะนั้นการท่องเที่ยวเขาต้องไปปรับปรุงมันหน่อยนึงมันดิฟหลายกว่าได้มันดิฟหลายมันดูดเงินบ่ได้มันต้อง value แต่งกันคือตัวอย่างแม้กระทั่งหลวงกระบางเองต่อไปเนี่ยหันเป็นรถ EV ล่าบ่ได้แต่ทั้งในเป็น EV ทั้งนอกเอาอย่างมาคุมมันรถอาจจะเป็นรถคลาสสิกสมัย50 ปีก่อนรถสมัยจัสวิตสมัยก่อนทุกคนจะไปถ่ายรถคลาสสิกว่ามันจะขายไปถ่ายรถตู้ รถสีขาวตะกี้นะ รถคลาสสิกข้างนอกเนี่ยมาคุมมันสิทั้งในเป็นจักรอีกอย่างก็ได้เป็นจักร EV ธรรมดาก็ได้แต่ข้างนอกคุมมันอันนั้นสร้างเงินมหาศาลกับรถตู้ 100% ทุกคนอยากเข้าไปนั่งถ่ายรูปเหมือนทุกคนยอมจ่าย$30แค่ชั่วโมงนึง คอยได้ยินข่าวว่าเจ้าไปห่วมกองประชุมงานเซวนากับคณะรัฐบาลธนาคารกลาง ใส่หัวข้อไว้ยังก็ทัศนคติทิศทางในการระดมทุนเพื่อกสิกรรมแบบเยินยง ในมุมมองของเวทีตัวนั้นเพิ่นแสดงทัศนคติในใดเนี่ย BOL ได้เข้ามาวางนโยบายใหม่ให้แก่ธนาคารคอมเมอร์เชียลแบงก์ให้มีส่วนร่วมครับว่าจะว่าเป็นนโยบายที่ดีแหละเพราะเมื่อก่อนดอกเบี้ยของค่อนข้างสูงเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแต่มาเมื่อนี้ทหรได้ออกนโยบาย755 765 766ที่ว่าอันนึงมันส่งเสริม SME อันนึงมันซับซิได้เรื่องอัตราดอกเบี้ย 50%ข้าพเจ้าประเทศให้กระตุ้นให้แก่หลายคนบ่เคยสนใจอยากเฮ็ดกสิกรรมไม่เฮ็ดกสิกรรมบางคนบ่เคยท่องเที่ยวยังไม่เฮ็ดท่องเที่ยวอันนี้ถือว่าเป็นผลงานอันใหญ่ของ BOL และสามารถเห็น impact ได้แต่ข้าพเจ้าเห็นแนวสิ่งท้าทายหลายอย่างเนื่องจากว่าผู้ประกอบการด้านกสิกรรมของบ้านเฮาส่วนใหญ่ยังบ่แข็งแรงฉะนั้นในเงินกู้ของธนาคารนี่สิมีผลก็ต้องเมื่อถ้าอนาคตผู้ประกอบการหันไปสู่มืออาชีพคำว่าหันไปสู่มืออาชีพหมายความว่าอย่างบ่เริ่มเองต้องหันไปจับมือกับผู้ที่เป็นแล้วฉะนั้นข้าพเจ้าในสิ่งที่มุมมองของผู้ประกอบการคนนึงอยากฝากให้แก่ผู้ประกอบการอื่นและธนาคารเนี่ยคือว่าจะส่งเสริมให้มีการจับมือกันระหว่างผู้ที่เริ่มใหม่เนาะเป็นคนลาวและผู้ที่ว่ามีประสบการณ์แล้วจับมือกันมันสิไปไว้คนหนึ่งมีทุนคนหนึ่งมีประสบการณ์มีตลาดมันสิไปไว้ ตลาดเงินนี่ถ้าเอาเบิ่งอยู่ในข้อสังเกตการจัดตั้งปฏิบัติตัวจริงระยะเวลาการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินนี่ค่อนข้างสั้นธุรกิจขนาดใหญ่นี่เข้าหาแหล่งทุนตัวนี้ก็มีขอบจำกัดแล้วเพราะว่าอยู่ในธนาคารกลางเองก็ได้มีกำหนดขอบเขตของการปล่อยกู้ดังนั้นทางเบื้องรัฐบาลเองก็คือทางเบื้องธนาคารแห่งสปป.ลาวเองก็ได้คนคิดจะเฮ็ดแนวใดให้สามารถมีกองทุนเกิดขึ้นที่มีดอกเบี้ยเหมาะสมและก็เป็นระยะยาวนี้เพื่อสุขยุส่งเสริมให้บรรดาหัวหน่วยธุรกิจที่มีแล้วแต่ว่ายังขาดทุนหมุนเวียนรวมทั้งผู้ที่มีแนวคิดใหม่ๆตัวอย่างว่ากลุ่มสตาร์ทอัพเข้าอยู่ในกองทุนตัวนี้ฉะนั้น PE หมายถึงอย่างแท้ Venture Capital นี่นะมันหมายถึงอย่างแล้วมันต่างกันแนวใดเนาะแล้วประสบการณ์ของต่างประเทศนี่เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเนาะ
ในโลกนี้ถือว่าประเทศอื่นๆก็จะเริ่มกองทุนนี้มาหลายปีแล้วมันเป็นเรื่องใหม่แต่บ้านเฮามันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ตอนนี้เมื่อก่อนในการเข้าไปหาแหล่งทุนการยืมเงินก็มีหลายแบบก็คือคอยกับเจ้าตกลงกันลงทุนนำกันบ่รูปแบบที่1รูปแบบที่2ล้มกันแล้วเงินบ่พอก็ไปหาธนาคารหรืออันที่3ก็เข้าไปหาตลาดหลักทรัพย์อันนั้นคือว่าข้าพเจ้ามองว่าเป็น traditional way ในการระดมทุน fundraising แต่มามื้อนี้มันมีอีกแบบหนึ่งในรูปแบบของ private equity กับ venture capital ข้าพเจ้าว่าในสิ่งที่ธนาคารหอล้อได้สุกยู่กระตุ้นเนาะอันที่1มันจะได้เรื่องบริการท่องเที่ยวหมายความว่าซับซิได้เรื่องอัตราดอกเบี้ยหมายความว่าอาจารย์กู้ 10% ทองหอล้อสิส่วนครึ่งนึงคนสร้างว่าได้ผลดีมีหลายโรงแรมเข้าร่วมรวมทั้งโรงแรมข้าพเจ้าเองก็ได้เข้าร่วมนำแล้วก็เพิ่นก็มีกองทุนที่ช่วยเรื่องกสิกรรมหมายความว่าช่วยเรื่องของการผลิตกสิกรรมโดยซื้อฟาร์มไก่ฟาร์มหมูหรือซื้อสินค้ากสิกรรมมาเพื่อให้ทั้งผู้ธุรกิจประกอบการและกสิกรรมมีแฮงกระตุ้นมีกำลังใจเนาะเพื่อสามารถแข่งขันนำสินค้านำเข้าหรือสินค้าอันอื่นๆที่บ่อยากเฮ็ดซะข้าพเจ้าว่าค่อนข้าง impact ดีแหละแล้วข้าพเจ้าก็ได้ไปประกอบส่วนนำแต่คำถามก็คือกองทุนนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือหนึ่งที่รัฐบาลสามารถนำใช้ได้แต่ว่าก็ต้องมีกองทุนแบบอื่นครับเจ้าเรื่อง VC หรือ PE นี่นะเพราะว่ามันจะมีหลายแบบและรัฐบาลจะได้สั่งสาว่าแบบใดประสิทธิภาพสูงกว่ามันยืนยงกว่าคำว่ายืนยงคืออย่างมันต้องวัดได้สมมติว่าเขาอาชีพเข้าไปฟาร์มหมูฟาร์มไก่ซะมันต้องวัดได้ว่าฟาร์มไก่มันนี่ลดพรการนำเข้าจากเปอร์เซ็นต์หรืออาชีพเข้าไปในการปลูกข้าวเจ้าสิได้ลดพรการนำเข้าจากเปอร์เซ็นต์มันมีอันน้ำหนักที่มันสั่งกันได้ถ้ามันอาชีพไปซื้อบะหมี่แนวสร้างนี้มันจะบนยืนยงมันจะเกิด2อย่างหรือว่าแม้กระทั่งอาชีพเข้าไปท่องเที่ยวแล้วปุ๊บโรงแรมเจ้าเต็มแค่บ่เจ้าขาดอีหยังเจ้าขาดการตลาดบ่หรือว่าอัดซีดเข้าไปในโรงแรมเจ้าก็ยังรุ่นนักท่องเที่ยวบ่ได้หรือว่าโดนๆไปพากิจกรรมโรงแรมไปหลายโพดต้องผ่อนลงไปอยู่กิจกรรม activity hand ที่มันยังขาดอยู่วันนี้ข้าพเจ้าบอกเลยว่ากิจกรรม activity เมืองลาวขาดหลายเลยแหละทั้งแต่ว่าดีมานด์มี supply บ่มีเนาะดีมานด์มันนักท่องเที่ยวมาแล้วปล่อยพร้อมจ่ายเงินอยู่ใส่บนจ่ายคันไปโรงพยาบาลก็คือ3มื้อ2คืนให้ได้ก็คือสิไปอยู่หามื้อใดคือข้าพเจ้าได้เป็น EP เก่า EP 10 11เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเฉพาะเพราะเม็ดเงินของการท่องเที่ยวนี่มหาศาลคิดง่ายๆว่าเฮาเฮ็ดจังได๋ก็ได้ยอมให้คนจ่ายเงินเข้ามาลาวเอาว่าง่ายๆ$200ซะมาล้านคนก็$200 ล้านแต่ว่าหลักฐานต้องมีต้อง evidence track ได้อันนั้นคือเป้าหมายใหญ่แสดงว่าจะเป็นโสมหนาใหม่ของเรื่องเข้าถึงแหล่งทุนถูกต้องอาจารย์ในบ้านเฮาแม่นอาจารย์หมายถึงว่าพยายามอยากให้มันเกิดแสดงว่าเจ้าได้เริ่มร่วมกับภายในแล้วแม่นแล้วก็สิมีทั้งภาคธนาคารธุรกิจนำกันเนาะโมคูนำกันที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็ทางรัฐบาลนำได้ร่วมกันระดับหนึ่งคือว่าอยากให้มันเกิดแน่นอนในปี2025ในสิ่งที่คาดหมายก็คือจะเล่นในกิจกรรมท่องเที่ยวก่อนต่อมาจะค่อยเป็น innovation ด้านกสิกรรมค่อยมากด้วยที่จะโฟกัสบ่มั่วเนาะแม่ต้องเอาท่องเที่ยวก่อนเพราะมันมีดีมากแล้วแต่ขาดสะพายสิคือตัวอย่างเขาสิไปอยากให้คนมีอาชีพเอาง่ายๆสร้างหมอนวด1,000 คนก็ได้เขาอยากให้ที่ไปนั่งเฮือสิก็นวดเฮือแล้วจะเป็นอย่างหลวงพระบางก็ตัวอย่างหรือบางเวียงซะหรือว่าเวียงจัดก็นวดเฮือเลยเป็นอย่างแล้วก็ใส่ผลิตภัณฑ์ของลาวเนาะสมุนไพรลาวก็ได้ขายแล้วแล้วก็ของฝากของที่ระลึกต่างๆข้าพเจ้าไปรัสเซียเพิ่นประเทศฮอตช็อกโกแลตเป็นผู้ปืนพุ่นน่ะเพราะว่าเป็นประเทศที่ผลิตด้านนี้เนาะฉะนั้นเฮาต้องเอากองทุนนี้เข้าไปเอาเทคโนโลยีไปแนะนำกับเจ้าพร้อมกันนั้นเอาระบบเทคโนโลยีไปติดตามกันเจ้าขายจังได๋สวยต่างๆนั่นสมมุติว่าเอาทุกอย่างมารวมอยู่ในแอปเดียวแม่นเขาวันแอปเลย for all customer service tourism service หมายความว่านักท่องเที่ยวสามารถห้องเฮียนหรือต่างๆถามข้อมูลอยู่ในแอปอันหนึ่งได้เลยแต่ว่าเกิดปัญหามาคอยจะไปหาเกิดวันนี้เอาแอปเนี่ยแชทหาเลยคอยหันเคยไปอเมริกาทีนึงคอยเขาไปฮอพิพิธภัณฑ์แต่ละอันมันสิมีหูบหรือว่าเครื่องเก่าหั่นน่ะเพิ่นว่าก่อนเข้าไปหั่นน่ะมันมีออดิโอไกด์นั่นแปลว่าเวลาเฮาไปเฮาอยากฮู้ตัวใดหั่นน่ะแม่นเฮากดฟังอันนี้ก็บอกว่าโทษเด้อเวลาเฮาไปเที่ยวอยู่โรงพยาบาลเนาะเขาไปพลาสว่างหั่นน่ะค่าใจได้ข่อยน่ะเห็นอันนี้จักความเป็นไปเป็นมาแนวได้แล้วก็ถ้าอาจารย์ยอมจ่าย$10แล้วเข้าใจหมดยอมจ่ายข่อยยอมใจเซาออดิโอหั่นน่ะไปฮอดปุ๊บติดเบอร์หั่นน่ะติดเบอร์ปุ๊บมีภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาเลยถ้าสมมติเขานั่งรถ EV แล้วในรถหันเนี่ยขี่ไปฮอดปานใดมันอธิบายเขาเลยขี่ไปเลยโอ้วัดเสียงทองมีประวัติจักปีไล่นี่มาจากไสน่ะข่อยอยากให้ตัวนี้เกิดขึ้นเพื่อสภาพบ่ฮู้ว่าไผสิรับผิดชอบกับบ่ฮู้เด้อเป็น VC พวกเขาสิได้ไปค้นคว้าแล้วจะฮู้ว่าเพื่อสภาพ
วัดอยู่โรงพยาบาลหลายที่สุด แล้วงามอีกอาจารย์ งามอีก แต่มันยังมีเรื่องกันของละคร พระราม ที่บอแมนแค่ต้องออกมาโซอยู่ในพระราชวังต่อไปมาอยู่บนโรงเรียนประถมวันศุกร์เสาร์ก็ได้เนาะหรือไม่ก็กีฬามวยก็มาจัดก็ได้เพราะมันเป็นสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ไปละรัฐบาลกำลังควดเรื่องหลวงพระบางพาซิลให้นักท่องเที่ยวย้อมใจเนาะหลังๆมาขึ้นนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนเนาะจากเขตยูนานที่ปัจจุบันนี้มานี่ทางรถไฟบ่มีวีซ่าถ้าบ่มีพาสปอร์ตอีกได้บางคนนโยบายใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกหมายความว่าใช้บัตรประจำตัวออกมาได้เลยนักท่องเที่ยวตายเป็นเพิ่มขึ้นแล้วแต่เขาสิดึงเม็ดเงินจริงได้เขาคือเราต้องคนคั่วกิจกรรมแบบภาค compulsory เขาพอสลีเนี่ย หมายความว่ามาแล้วขันต่ำต้องไปเบิ่งสำนี้แล้วต้องจ่ายสำนี้ใน compulsory แล้วอันนี้แล้วกิจกรรม option เพิ่มเติม การแสดงว่าสมมุติแขกสื่อทั่วไปโรงพยาบาลในหันต้องมีแพ็กเกจให้เลย1 2 3 4 5แม่นอาจารย์ มันจังกลุ่มค่าแล้วก็มันจังคอยกระจายรายได้ คณะ สู่ชุมชน โบไปตามนี่เจอกับได้วีซ่าแอปซัมซันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลยกเว้นวีซ่าไปโบได้อีอย่างวัดเทศกลับพากลับคืนมาบัดนี้บรรดาอาหารต่างๆเฮียมใครอยากเข้ามาในระบบตัวนี้ก็ต้องมาลงทะเบียนเสียอากรให้ถูกต้องบาทเนาะหมายความว่าตัวอย่างนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเอาใช้อีโวเลตตัวอย่าง$200เป็นเงินกีบแต่ว่าจะต้องใช้ในกลุ่มที่บรรดาอาหารและโรงแรมที่ลงทะเบียนน้ำอย่างเดียวคันบ่ลงทะเบียนจะใช้เป็นเงินก้อนนี้บ่ได้ตัวอย่างแล้วรัฐบาลก็ฮู้อากรจ่ายให้ไผชัดเจนหมดในตัวบ่ได้นั่นเป็นอีโคซิสเต็มที่ดี สรุปมือนี้ที่เขาร่วมกันให้แมนข่าวดีที่สุดเป็นสำหรับวัยหนมที่อยากเริ่มธุรกิจแต่ว่าก่อนจะไปเฮ็ดธุรกิจลองไปเป็นลูกน้องเขาเจะก่อน ถูกต้องเลย หลังจากเป็นลูกน้องได้เฮี้ยนพิษเฮี้ยนถึงน้ำเจ้าของธุรกิจจริงแล้วเห็นท่าทางเห็นสองทางเห็นโอกาสยังค่อยมาเริ่มคันเริ่มก่อนจะไปขอทุนผู้อื่นนะจะควรลองก่อน แม่น บอก ลองถือลองผิดน้อย ลองถือลองพิษแล้วหา บ่เป็นร้อยหน่วยนึงลองให้ลองมาก่อน ลองจนมันเห็นผล สามารถจะเห็นผล เห็นผลว่ามีความเป็นไปได้ หลังจากนั้นจึงคอยมาเอาทรัพย์สินตัวเองไปเข้าธนาคาร แต่หากว่าบ่มีทรัพย์สินไปเข้าธนาคารก็ไประดมทุน อาจารย์ท่องดี มาหาน้ำผมนะฮะโครงการ Yes เข้าก็ได้และวันนี้ถ้าหากว่าบางธุรกิจที่เฮ็ดไปแล้วมีรายหับมีกำไรแล้วอยากสเกลอัพขึ้น แต่ว่าขาดทุนเพราะทรัพย์สินเอาไปจำเมื่อแล้ว ต้องอาจารย์ แล้วในมุมมองของเจ้าคิดว่ามันต้องมี PE หรือ private equity แล้วก็ venture capital แม่น สองอันนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ครับ สำหรับผู้ที่บ่สามารถเข้าถึงธนาคารแล้วมาเจรจามาเอาทุนอยู่นี่ไปลงทุน แม่น โดยมีครูร่วมธุรกิจเขาเป็นครูร่วมธุรกิจได้ปะ นี่ เนี่ย แหละพาร์ทเนอร์ชิพ และเจ้าเองก็บอกว่าเฟสทับอิดนะอยากสู่ส้นให้มันเกิดกองทุน การท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวทัวริซึมฟันแล้วจึงตามมาเรื่องส่งเสริมกสิกรรม innovation และข้อการศึกษาให้เขาเนี่ยนะ แน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอน โอ มา เค แน่นอน หรือในงานเดียวกันนี่คอยอาจจะร่วมกับเจ้าสั่งกองทุนสำหรับการศึกษาเลยคอยพร้อมเดินหนาเต็มสปีดแล้วตอนนี้โอเคเป็น EP ที่ดีหลายบางทุกคนคงจะได้แรงบันดาลใจและเห็นช่องทางในปี2025แน่นอน